สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับตลาดคริปโตเคอเรนซีบิตคอยเมื่อคืนนี้นะเพื่อนปรับตัวดรอปลงมาแถวโซนประมาณ 93,000 กว่าเราก็ทำการเคลียร์ออเดอร์ในฝั่งของขา S กันไปทั้งหมดเลยซึ่งชุดนี้เนี่ยเราไม่ได้คาดหวังให้มันลงแรงลงลึกอยู่ละนะครับแล้วก็ดูโครงสร้างในฝั่งภาพย่อยดูเหมือนจะยังยืนได้อยู่นะครับเราก็เลยทำการเคลียร์ไปก่อนแล้วก็สวิปมาเปิดในฝั่งของขา L ซึ่งรอบนี้เนี่ยขา L เราเปิดในฝั่ง Snowball นะเพื่อน Bitcoin แล้วก็เพิ่มเติมมาในฝั่ง Ethereum ด้วยเพราะว่าผมอยากจะลองเทสติ้งว่าเฮ้ย performance ของ Ethereum จะเป็นยังไงในการ Snowball นะครับเราจะได้ ETH เพิ่มขึ้นขนาดไหนนะครับก็อัปเดตเพื่อนกันมา Discord นะครับซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเราจะทำการคัดในฝั่งของ altcoin แถว1แถว2ซึ่งผมยังไม่มีเวลาเลยนะเดี๋ยวจะคัดหลังจากที่อัดคลิปอัปโหลดคลิปให้กันเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวเทคไทม์ประมาณ 30-40 นาทีนะครับในการนั่งไล่คัดว่าตัวไหนมันเวิร์กไม่เวิร์กแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตกันใน Discord กันอีกทีนึงนะครับคราวนี้ข่าวที่ผสมมาตลาดเนี่ยมีอยู่ประมาณ 2-3 เรื่องที่ตลาดกังวลอยู่นะครับอันแรกเลยคือทางพาร์ทของเฟดที่จะมีการประกาศเรื่องการปรับอัตราดอกเบี้ยอีกประมาณวันกว่าๆนะฮะแล้วก็ทางฝั่งของ MicroStrategy ที่มีการซื้อ Bitcoin เพิ่มเข้าไปเมื่อวันก่อนก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอันเป็นความกังวลเรียกว่าลูกใหญ่ๆกังวลอันใหญ่ๆเลยนะครับก็คือทางฝั่ง recession ที่นักลงทุนระดับโลกเนี่ยมีการออกมาพูดหลายคนมากๆหนึ่งในนั้นคือเรดาริโอนะครับผู้จัดการกองทุน Bitwater นะครับเขาบอกว่าหลังจากที่ทรัมป์ได้มีการขึ้นมาดำรงตำแหน่งเนี่ยหลายๆอย่างตัวระบบเศรษฐกิจสหรัฐก็เปลี่ยนไปแล้วเราอาจจะเจอการพังทลายของตลาดดาวโจนส์ NASDAQ นะครับไม่รู้ใครเห็นยังไงพิมพ์มาพูดคุยกันหน่อยภาพรวมตอนนี้จะมองกันในด้วยคลิปครับ XM นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลยเช่น FSC DFSA ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ XM เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำคู่เงินต่างๆสามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับอยากขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดดิ่งนะครับรวมถึงคอมเมนต์ให้เรานะคนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นใจกับทีมงานของเราด้วยนะครับและใครเข้าไปคุยต่อในไลน์แชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับซัพพอร์เตอร์ของเรานะครับมีการกดสมัคร YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตคลิปนะครับแบบ weekly เนี่ยเพื่อเรื่องการ adjust port ของตัวเองนะครับสามารถไปตามดูกันได้แล้วก็ listing ในฝั่ง asset web 3ด้วยนะที่เราทยอยเพิ่มเข้าไปตอนนี้มีมัน50 asset ได้นะครับในฝั่งคลาสเซียนของเราตอนนี้มีด้วยกัน2อันนะครับ begin to win กับ go expert นะครับเพื่อนๆสามารถสแกน QR code ด้านล่างไปสอบถามรายละเอียดน้องแอดมินได้เลยนะครับ Begin to Win จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการปูพื้นฐานสมือใหม่ทั้งหมดนะครับมีตัว Market Cycle Money Management Mindset ในการเทรดวิธีการเทรดเบื้องต้นวิธีการเซตอัพเงื่อนไขการเทรดวิธีการคำนวณไซด์ในฝั่งการเทรดฟิวเจอร์นะครับ Bitcoin คริปโตทองคำนะฮะแล้วก็อีกคลาสหนึ่ง Go Expert จะเป็นเนื้อหา Advanced นะครับในฝั่งการ Snowball การช็อตเพื่อล็อกแวลูการมองการแบบโน้ตทำเฟรมนะครับในฝั่งภาพรวมตลาดเช้านี้นะเพื่อนเฟรนกินเด็กนะฮะก็อยู่ในโซนความกลัวนะครับ59นั้นดีดขึ้นมานิดนึงนะฮะแล้วก็ในฝั่งภาพรวมคริปโตบับเบิลเนี่ยก็ยังมีการสลับตัวกันเล่นกันอยู่นะครับตัวที่ขึ้นมาแรงๆก็จะเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะ TAO นะครับก็เงียบๆไปก่อนหน้านะครับ FORM นะครับแล้วก็ Pengu DEXE นะฮะแล้วก็บองด้วยนะครับขึ้นมาตัวที่ย่อลงมาก็มี Layer มี Ray มี OP มี QNT ซึ่ง OP เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นโซนสุดท้ายรายการที่ไม่ควรหลุดนะครับตัวที่เป็นโซนจุดขายเนี่ยแล้วก็ไม่ควรหลุดโลเป็นตัวที่ต้องรีมาร์กไว้เพราะถ้าเกิดเรามีของอยู่อาจจะต้องใช้จุดนั้นในการอ้างอิงว่าเราจะถือต่อหรือเปล่านะครับถ้าสามารถดีดกลับขึ้นมาได้เราก็ใช้จุดนั้นในการเบสในการเล่นในการอัดเดเวลเลตได้เช่นกันนะครับคราวนี้ในฝั่งภาพรวมลองช็อตลิควิดเดตนะครับอัปเดตเช้านี้ 70,000 กว่าคนนะครับ146 ล้านเหรียญนั้นเพื่อนก็ยังไม่มีการดีดเป็นแท่งเต็มไม่เห็นนะครับเพราะว่ายังไม่มีการยุบลงแรงๆไม่มีการกระชากขึ้นแรงๆให้เห็นตลาดเหมือนออกข้างอยู่นะฮะแล้วก็เป็นการออกข้างในโซนบนนะซึ่งส่วนตัวผมก็ค่อนข้างชอบนะไม่อยากให้ลงมาแรงๆหลังจากนี้เพราะว่าเราเปิดออเดอร์ไปแล้วด้วยนะครับก็โซนราคาทุนเราอยู่แถวโซนประมาณ 93,000 กว่าๆ 93,000 ปลายๆกับ 94,000 ซึ่งก่อนหน้าเราปิด L กันไปแถวประมาณ 942อะไรเงี้ยเราก็กลับมาเปิดโซนราคาต่ำกว่าทุนนิดนึงก็ถือว่าโอเคนะรอบนี้นะครับในฝั่งของ Bitcoin Monthly Return เพื่อนๆเดือน5นะครับบวกมานิดนึง 1% April ปิดไปบวก 14% นะฮะในฝั่ง Bitcoin เมื่อเทียบเงินบาทเพื่อนๆ312 3.1 นะครับตอนนี้นะก็ถ้าดูจากโครงสร้างภาพเดย์เนี่ยผมว่าย่อลงมาเจอจุดแรกที่ค่อนข้างโอเคแหละสามารถดีดกลับได้ละแถวโซนนี้นะครับหรือว่าถ้าเกิดแบบ worst case ลงมาแถวโซนประมาณแบบ2.9 ล้านไม่ควรหลุดแถวประมาณ2.8 ล้านถือว่าเป็นโครงสร้างที่ดียัง healthy อยู่นะครับก็สามารถที่จะเล่นในชุดของโคเวฟ5ที่จะกำลังปรับตัวขึ้นมาในหลังจากนี้ได้นะครับคราวนี้ในฝั่งของตัว Ethereum Spot ETF นะครับอัปเดตมาเช้านี้ยังศูนย์อยู่นะไม่ได้มีแรงซื้อเข้ามา Bitcoin อัปเดตมาแดงเว้ยวันที่5นะครับมีแรงขายนะครับก็ขายมาจากทุกเจ้าเลยนะฮะ Fidelity Bitwise Arc นะครับยกเว้นBlackRock นะครับในพาร์ทของความกังวลตลาดนะครับก็จะมีเรื่อง FOMC ที่จะมีการประกาศตัวเลขนะครับจากคุณลุงโจโรม พาเวลนะอีก1วันกับอีกประมาณ16ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราดูกันตอนนี้ตัวโพลเนี่ยยังเป็นในฝั่งการคงอัตราดอกเบี้ยอยู่
97.3% นะฮะแล้วก็ทางฝั่งของ MicroStrategy ซื้อ Bitcoin เพิ่มเข้าไปนะฮะเมื่อวันก่อนนะครับประมาณเดี๋ยวผมขอดูตัวเลขก่อนจำไม่ได้เหมือนกันว่าเท่าไหร่มีบอกไว้ในนี้ด้านบนนะครับ 1,895 BC นะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาโฮลดิ้งอยู่ประมาณ 555,450 BC นะครับก็ถือว่าถือเรื่อยๆซื้อเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถือหนักมากๆนะครับขยับมานะครับเรื่องความกังวลตอนนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นการพูดถึงตัวระบบเศรษฐกิจถดถอยกันมากขึ้นนะครับในฝั่งของ recession หลังจากที่ทรัมป์ได้มีการขึ้นมาดำรงตำแหน่งนะฮะตอนช่วงระยะเวลาประมาณ3 เดือนกว่าๆเนี่ยแล้วก็มีการเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างนะครับเร็วมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขึ้นกำแพงภาษีที่ทำให้ตลาดมันมีการย่อลงมาซึ่งสิ่งนี้ผมแบบค่อนข้างกังวลก็คือทางฝั่งดาวโจนส์ NASDAQ นะครับถ้าเกิดดาวโจนส์ NASDAQ พังเนี่ยถ้าดูจากกราฟนะเดี๋ยวผมเราไปดูในดาวโจนส์ NASDAQ ก่อนว่าตอนนี้มีการย่อลงมาแหละนะครับในภาพเล็กๆนะภาพเดย์ดูปกติอยู่นะแต่ในฝั่งภาพมันเนี่ยเพื่อนส่วนตัว condition มันของผมเนี่ยคือถ้ามันอยู่แถวโซนนี้ประมาณ2 เดือนเนี่ยก็คือสวิงอยู่แถวโซนเนี้ยนะครับแล้วไม่ยอมดีดกลับขึ้นไปเนี่ยแล้วมีการปรับตัวดรอปลงมาเป็นแท่งเต็มต่อเนี่ยอันเนี้ยเรากำลังจะเจอกับสภาวะของการแคร็กของตลาดละอาจจะเจอแถวโซนประมาณแบบ 32,000 เลยก็เป็นไปได้นะครับเป็นแนวรับถัดไปที่ค่อนข้าง reasonable ในการลงไปเลยนะฮะในฝั่งของตัว NASDAQ ก็เช่นกันแต่มีแรงดีดกลับขึ้นมาแต่ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเกิดอีกประมาณเดือนนึง2 เดือนเนี่ยไม่มีแรงดีดขึ้นเนี่ยอยู่แถวมัน 19,000 ต่อเนี่ยอันนี้เหนื่อยเหมือนกันก็อีกประมาณ24 วันนะครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับคราวนี้ขยับมานิดนึงคือตอนนี้คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยได้ทำการลงจากตำแหน่งนะครับในการบริหารแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีคนที่ขึ้นมาใหม่นะครับเขาก็ได้มีการพูดนะถึงตัวประโยคที่มีคนถามคุณปู่แล้วกันอันนี้ก็ผมเห็นในตัวเพจเธอได้เคยพีนะครับที่เขาพิมพ์มาน่าสนใจก็เลยเอามาอ่านให้เพื่อนๆดูนะครับเขาบอกว่าคุณรู้ตัวเมื่อไหร่ว่าตัวเองร่ำรวยแล้วนะครับมีประโยคนึงที่คุณปู่ตอบว่านะครับถ้าคุณอยู่ในที่ที่อบอุ่นในฤดูหนาวแล้วก็เย็นในฤดูร้อนแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่คุณรักก็ถือว่าคุณได้ดีแล้วก็ถ้าคุณได้ทำงานร่วมกับคนที่คุณชอบเนี่ยก็ถือว่าคุณรวยแล้วนะครับผมอ่านแล้วโอเคมันเป็นประโยคที่ดีมากๆเลยอันนี้นะครับที่คุณปู่พูดออกมานั้นเนี่ยเราอาจจะไปอัดแอปกับการใช้ชีวิตของเราก็ได้นะครับหมายความว่าถ้าเกิดเราสามารถเลือกในสิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ยหรือว่าอยู่กับคนที่เราอยากจะอยู่ได้เนี่ยก็ถือว่าเรารวยแล้วแหละไม่จำเป็นต้องวัดที่ตัวเลขปริมาณเม็ดเงินนะครับคราวนี้มาดูกันต่อในฝั่งตลาดภาพรวมนะครับตอนเริ่ม starting อัดคลิปเนี่ยย่อลงมาเลยนะตอนนี้ 0.38% ลบลงมานะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยเราเปิด L กันไปด้านล่างนะครับแถวโซนประมาณ 93,700 ที่เราทำการเคลียร์ออเดอร์ในฝั่งของขา S ไปนะซึ่งเราก็เริ่ม starting ในฝั่งการ snowball ตั้งแต่ด้านล่างมานะครับหลั่นขึ้นมาตอนนี้ย่อก็เติมเมื่อเช้าก็เติมเพิ่มเข้าไปนะฮะแต่ก็เมื่อคืนเติมได้ไม่เยอะเพราะว่าหลับน็อกนะเหนื่อยมากนะครับ 2-3 วันที่ต่อเนื่องมาเนี่ยมีหลายเรื่องที่ผสมเข้ามานะครับแล้วก็เราก็ต้องโฮลดิ้งในฝั่งการเทรดไปด้วยนะครับซึ่งชุดนี้เนี่ยถ้าเกิดเราดูในฝั่งภาพเดย์ก่อนแล้วกันนะครับว่าตอนนี้เรามองตลาดยังไงตลาดเนี่ยผมคิดว่าถ้าสามารถดรอปลงมาได้แหละมีแกปในการดรอปลงมาแหละแต่จริงๆแล้วไม่ควรหลุดแถวโซนด้านล่างตรงนี้นะครับแถวแบบ 87,000 อะไรเงี้ยนะครับกว่าไม่ควรหลุดลงไปซึ่งแกปในการสวิงลงมาของเขาเนี่ยเราสามารถที่จะหาจังหวะในการเติมออเดอร์ได้สำหรับผมเนี่ยผมก็เริ่ม starting ในการ snowball แล้วแต่เราหย่อนยังไปไม่เยอะมากนะครับไอ้พอร์ตเมนก็หย่อนไปเยอะหน่อยเพราะว่าเราเปิดไม้เดียวไม่ได้ snowball นะครับในฝั่งของตัวพอร์ตเล็กๆเนี่ยที่เราทำการอัดคลิปกับเพื่อนเราก็ค่อยเริ่ม start ในการเปิดไม้ตอนนี้อยู่ที่ประมาณเกือบ2 BC ได้นะครับก็เดี๋ยวพยายามที่จะ scale up ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะขึ้นไปแบบจาก target เนี่ยรอบก่อนนะผมก็วาง target ไว้ที่let's say ประมาณ30 BC ก็ขึ้นไปไม่ถึงนะครับแต่เดี๋ยวรอบนี้จะพยายามนะครับไต่ขึ้นไปให้ถึงให้ได้นะครับเนี่ยเมื่อกี้ผมนั่งกดโทรศัพท์คือผมเติมออเดอร์อยู่นะเติมออเดอร์ไปด้วยนะครับตามคอนดิชันก็ยังไม่ครบเลยนะครับต้องไล่เติมไปเรื่อยๆนะฮะคราวนี้ในพาร์ทของภาพรวมตลาดนะครับชุดนี้เนี่ยเรามองเป็นแบบเดิมเลยไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปก็คือมองว่าน่าจะเป็นการสวิงขึ้นไปทำนิวไฮแล้วก็ถ้าให้ดีๆเลยเนี่ยเป็นตามโครงสร้างที่ภาพใหญ่เนี่ยที่เรามองเนี่ยมันจะวิ่งเป็นลักษณะ3 ขึ้นไปเป็นจบเป็นลักษณะ ending เพราะว่านี่อย่างนอกเนี่ยมันจะมีการวิ่งไม่ใช่เป็นโมทีฟนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะวิ่งเป็นคลื่นที่เป็นริมขึ้นไปนะครับแล้วก็เป็นลักษณะคลื่น5พิเศษที่มีโอกาสจะทำลักษณะนิวไฮและจบนะครับดังนั้นเนี่ยจบในชุดนี้ต้องมารอดูอีกทีหนึ่งซึ่งเทคไทม์เป็นปีนะครับคราวนี้เรามามองเป็นคลื่นรหัสที่เป็นย่อยๆก่อนแล้วกันว่าถ้ามันเป็นคลื่นรหัส5เนี่ยหรือว่าเป็นโมทีฟเนี่ยขึ้นไม่จบเหมือนกันมันจะเป็นหน้าตาเป็นยังไงคราวนี้มันดรอปลงมาแล้วนะครับมันขึ้นมาเป็น1แล้วมันดรอปมาเป็น2ละมัน2เนี่ยเอาจริง2มันยังไม่ลงไม่สุดนะแต่ส่วนตัวผมเติมไปก่อนเพราะว่าผมมีแกปในการเล่นเนี่ยแถวโซนนี้คือถ้าดิฟลงมาก็เติมต่อได้หนักๆเลย
นะครับแล้วก็สวิงขึ้นไปซึ่งเราปิด S ไปก่อนเพราะว่าโครงสร้างในฝั่งภาพย่อยมันดูแล้วมันค่อนข้างอ่อนแรงแล้วนะครับเราก็เลยเริ่ม starting ในการเติมออเดอร์ไปก่อนแต่ก็หย่อนๆไปก่อนนะครับคราวนี้รูปแบบของการปรับตัวขึ้นชุดนี้เนี่ยเป็นขึ้นรหัส5ซึ่ง5ชุดนี้เนี่ยมันเป็น5ที่แน่นอนต้อง make new high เพราะว่าเป็นขึ้นรหัสสุดท้ายที่วิ่งคือจบ3ไปละลงมาเป็น4ขึ้น5นะครับคราวนี้1 2 3เนี่ยชุดนี้ถ้าเกิดมันวิ่ง3มันจะบูลลิตมากเราก็เลยกลับมาเล่นในฝั่งการ snowball ซึ่งส่วนตัวเนี่ยจบ3ปุ๊บย่อ4ขึ้น5ต่อเนี่ยตรงนี้เราอาจจะไม่ได้เล่นแล้วเราอาจจะทยอยลดโพซิชันอะไรก็ว่าไปนะครับตรงนั้นอาจจะมีข่าวดีในการ make new high อะไรก็ว่าไปนะครับคราวนี้ขยับมาดูกันในพาร์ทของการมองเป็นการลงลึกกันบ้างนะครับชุดการลงลึกเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันคือลงมาเป็น A ขึ้น B แล้วก็ลง C ตรงนี้ลึกๆนะครับลึกๆซึ่งลึกๆเนี่ยผมว่าเต็มที่ 64,000นะครับคราวนี้ถ้าเกิดเรามาจะดูจุดคอนเฟิร์มในการหลุดเนี่ยว่ามันจะลง C คือมันต้องหลุดตรงนี้นะครับก็น่าจะทำให้เปอร์เซ็นต์ของการดรอปลง C มีเพิ่มมากขึ้นนะครับก็คือแถวโซนประมาณแบบ 92,000 นะฮะขยับมานะครับในพาร์ทของการมองเป็นตัวแนวนอนนะครับแนวนอนเนี่ยแนวต้านตอนนี้มันค่อนข้างที่จะตึงๆแถวโซนประมาณ 100,000 เนาะก็ที่เรากำลังทำการช็อตเพื่อเทสติ้งนะครับแล้วก็ได้ระยะมานิดหน่อยนะฮะคราวนี้ซีนาริโอที่เรามองคือเรามองซีนาริโอของการวิ่งออกข้างสวิงตรงนี้แล้วก็ขึ้นต่อนะครับซึ่งอาจจะย่อลงมามีจังหวะดิฟลงมาก็ได้แล้วก็ขึ้นต่ออะไรก็ว่าไปหรือว่าขึ้นไปเลยตรงนี้เราให้เปอร์เซ็นต์น้อยลงประมาณ 30% หรือว่าเปอร์เซ็นต์ที่แคร็กลงมาเลยแล้วก็ไซด์เวย์ในกรอบล่างแล้วก็ลงต่ออันนี้ 20% ก็ให้ไม่เยอะนะครับส่วนตัวผม prefer ตัวสีเหลืองมากกว่าในการเล่นนะครับคราวนี้กรอบในการมองด้านล่างเนี่ยคืออันนี้คือเดดไลน์ที่มันแบบเรียกว่าเป็นจุด worst case สุดท้ายเลยที่ไม่ควรหลุดนะครับแถวโซนประมาณแบบ73,000ที่ไม่ควรหลุดนะครับถ้ายังวิ่งในกรอบบนได้เราก็มองเป็นแต่ละกรอบไปเรื่อยๆนะครับในการเล่นนะฮะคราวนี้ขยับมาในพาร์ทของการมองเป็นเทรนไลน์บ้างนะครับเทรนไลน์เนี่ยเบรกเอาตรงนี้ขึ้นมาเบรกเอาเรียบร้อยแล้วการย่อเนี่ยมีด้วยกัน2รูปแบบตอนนี้คือย่อในฝั่งสีเขียวก็คือเราเริ่มสตาร์ทไปก่อนนะครับแล้วก็แกปในการดรอปลงมาเราจะมีจังหวะในการเติมเพิ่มเข้าไปซึ่งถ้าเกิดมันดิฟลงมาผมอาจจะไปอัดพวกเอาคอยเพิ่มเอาคอยแถว1แถว2เพิ่มหรือว่าถ้าเกิดไม่ไปเลยยื้อได้ประมาณ 2-3 วันผมอาจจะเริ่มเข้าไปก่อนก็ได้นะครับก็คือเข้าแพงหน่อยแล้วกันอะไรก็ดิฟเข้าลงมาก็ดีอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยกรอบในการเล่นคือผมให้เป็นกรอบเนี่ยในการดิฟลงมาแล้วก็ตั้งลำขาใหม่แล้วก็วิ่งขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยเรามองทั้ง2ซีเนโอเป็นขึ้นเหมือนกันขึ้นเขียวหรือว่าขึ้นเหลืองนอกจากมันจะแคร็กลงมาเลยแล้วก็มาเจอสีกลมๆตรงนี้นะครับสีแดงตรงนี้ซึ่งคิดว่าเปอร์เซ็นต์น่าจะยังไม่เยอะนะครับคราวนี้ในพาร์ทของการมองเป็น SMC นะเพื่อน SMC เนี่ยเรายังมองเป็นย่อ follow L อยู่ซึ่งจริงๆแล้วเรา holding position ในฝั่งของขายเอาตั้งแต่ 75,000 ละถ้าเกิดเป็น SMC นะก็ยังรันอยู่ถ้าเกิดใครเล่นภาพใหญ่เนี่ยก็รอ TP ด้านบนได้เลยแถวโซนมันแสนกว่านะครับก็เดี๋ยวรอดูกันนะฮะขยับมาในพาร์ทตลาดอื่นๆนั้นเพื่อนทองคำเพื่อนๆยังไม่ได้เข้าเลยตอนช่วงเช้านะครับคือผมบอกเพื่อนว่าทำเฟรมเดย์ปิดจะเข้านะครับแต่มันปิดตอนช่วง6 โมงมั้งนะฮะเปิดปิด6 โมงแล้วผมก็หลับน็อกนะยังไม่ได้เข้าเลยนะครับเอาจริงแต่ถ้าเกิดใครที่ดูคลิปเมื่อวานหรือดูไลฟ์เนี่ยน่าจะได้เข้ากันไปแล้วก็อิงกับตัว SL ตรงจุดนี้นะครับก็เดี๋ยวจังหวะเนี้ยผมรอย่อลงมาแล้วก็ follow L ขึ้นไปหรือว่าถ้าเกิดมันขึ้นแรงๆเร็วๆเลยเนี่ยอาจจะรอนิวไฮก็ได้แล้วก็ S ด้านบนนะมีขาเล่น2ขาคือขานี้นะครับขาที่คาดหวังไปเจอนิวไฮนะครับแล้วก็สลบร้อยกับตรงนี้นะครับอันนี้คือหมายแรกที่เราคาดหวังที่จะเล่นนะตรงนี้ตรงนี้ที่ทำการเบรกนะครับนี่ครับแล้วก็ลักษณะของการขึ้นเป็นทำนิวไฮอีกอันนึงคือถ้าเกิดซื้อไม่ทันนะครับรอนิวไฮแล้วก็รอทำการ S ด้านบนกรอบการเล่นจะอยู่ประมาณนี้ในฝั่งทองนะครับผมมองด้วยกันประมาณนี้นะ2ซีนาริโอตรงนี้นะครับถ้าย่อมาเนี่ยเราที่บอร์ดดีๆเราอาจจะหาจังหวะในการ L แล้วก็ไปหาจังหวะในการ TP ด้านบนตอนช่วงที่แบบว่าภาพ4 ชั่วโมง Divergent อะไรก็ว่าไปซึ่งนี้ถ้าเกิดเราไปไล่ตามเนี่ยลิซิวอร์ดจะไม่ค่อยสวยละเพราะมันขึ้นมา 1.3% ละนะครับอันนี้ในฝั่งทองนะซึ่งเดี๋ยวจะพยายามอัปเดตเรื่อยๆนะครับใน Discord ซึ่งผมก็ยังไม่ได้เทรดทองมาประมาณเกือบอาทิตย์ละตั้งแต่ไปดูไบมายังไม่มีเวลานั่งดูเลยนะครับก็จังหวะยังไม่เข้าแก๊ปในการเล่นเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวอัปเดตกันเรื่อยๆใน Discord นะครับสามารถเข้ามาตามมาได้นะครับในตัวห้องกฎระเบียบเข้ามาปุ๊บกดรับทราบนะครับแล้วก็เข้ามาในห้องเว็บ3 Member นะเพื่อนแล้วก็ในพาร์ทของตัว Go Up Member นะฮะที่เข้ามานำ UID มาแจมมากรอกได้เลยนะครับในนี้ก็เดี๋ยวจะมีน้องเขายศเพื่อนๆเข้ามาตามแจมกันนะครับคราวนี้เรากลับมาดูกันในฝั่งตลาดภาพรวมอื่นกันบ้างนะครับดอลลาร์นะครับยังออกข้างอยู่นะเพื่อนยังไม่มีแรงในการดีดขึ้นเนาะก็ยังดูอาการน่าเป็นห่วงนะครับน้ำมันนะครับมีดีดขึ้นมาบ้างแต่ก็อยู่ในกรอบขาลงอยู่นะครับในฝั่งของดาวโจนส์แสกเมื่อกี้อัปเดตไปละคร่าวๆเพื่อนๆเห็นว่าถ้าภาพมันเป็นยังไงจะดูแล้วอาการน่าเป็นห่วงนะครับคราวนี้สิ่งที่เราจะมาดูต่อคือในฝั่งของอัลคอย
นะครับเอาคอยเนี่ยตอนนี้ที่ผมเปิด Snowball ไปด้วยคือในฝั่ง Ethereum นะครับเมื่อวานเปิดไปก็แถวโซนราคาตอนนี้แหละที่เขาย่อลงมานะคือแถวโซนประมาณแบบ1,700กว่านะครับก็เริ่ม starting ไปในการเปิดนะครับซึ่งชุดนี้เนี่ยถามว่าเรามั่นใจไหมผมไม่มั่นใจเหมือนกันแต่เห็น Bitcoin ดูเหมือนจะยืนได้เราก็เลยเปิด ETH ไปด้วยเพราะว่าอยากที่จะลอง testing ในการ Snowball ETH ดูนะครับซึ่งถ้ามันเริ่มรันไปได้เนี่ยก็จะสวยแต่ถ้าเกิดมันรันไม่ได้มันจะมีจังหวะให้เราสามารถลงไปเล่นด้านล่างได้อีกโซนหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวอาจจะเตรียมอีกไม้หนึ่งไว้ในการเล่นนะครับไม่รู้มันจะดิฟลงไปแรงๆหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดดิฟลงไปเนี่ยทำดิวโลก็เป็นจังหวะที่ดีมากๆแล้วก็เบสกับแถวโซนประมาณ 1,000 นะครับ 1,000 เหรียญก็คือแนว stop loss ที่สำคัญนะฮะแล้วก็ตัวอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะต้องมานั่งไล่คัดอีกทีว่าเฮ้ยเอาข้อตัวไหนที่น่าจับตาก็จะมีตัวที่แบบยังไม่นิวโลแต่แบบใกล้นิวโลมากๆแล้วเช่น OP อย่างเงี้ยก็คือมันเป็นโซนสุดท้ายของเขาอะนะครับแถวประมาณ 0.4 อะเราอาจจะหาจังหวะในการแบบกระชากพันิกนิดนึงเข้าไปเติมแล้วก็เบสกับ 0.4 ไปเลยด้านล่างนะครับอันนี้คือ1ตัวนะฮะแล้วก็มีตัวอื่นที่แบบว่าขึ้นรอบก่อนมาเช่นผมหาก่อนนะเทอร์โบอะไรเงี้ยก็เป็นตัวที่แบบอยู่ใกล้โลเหมือนกันแล้วก็เราเก็บตัว profit ไปละรอบหนึ่งซึ่งถ้ามันมีการแคร็กลงมามีการดิฟลงมาเราก็หาจังหวะในการเติมได้นะครับซึ่งตอนนี้ Bitcoin เราก็เติมไปก่อนแล้วก็หาจังหวะที่การเติมเพิ่มให้มันยืดหยุ่นตอนนี้คือกรอบในที่ผมวางให้เซลแล้วก็อัปเดตเป็นเพื่อนกันใน Discord มันค่อนข้างกว้างนะมันค่อนข้างกว้างมากๆแต่ถ้าเกิด direction การเทรดมันเริ่มชัดเจนมากขึ้นเราก็จะขยับให้เซลเข้ามาใกล้เรื่อยๆนะครับอันนี้คือเทคนิคส่วนตัวแล้วกันที่เราใช้ในการเทรดนะครับคราวนี้เรามาเจาะกันในฝั่งของ Bitcoin ก่อนจะจบคลิปนิดนึงว่าตอนนี้ภาพย่อยเรามองยังไงนะครับภาพย่อยที่ผมมองคือเมื่อวานที่ปิด S ไปเนี่ยเราเห็นสัญญาณการอ่อนแรงของ RSI ก็คือ Divergence นั่นแหละตัว pricing ราคาทำนิวโลแล้วก็ RSI เกิดDivergence เกิดขึ้น RSI ไม่ทำนิวโลเราก็เลยเริ่ม start ในการเปิด 937 นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆก็เติมระหว่างทางเรื่อยๆแต่เดี๋ยวตอนช่วงกลางวันอาจจะได้เติมเยอะหน่อยเพราะว่าตื่นละเมื่อคืนหลับนะครับเติมตอนช่วงเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยนะครับก็นิดหน่อยนะครับคราวนี้ในฝั่งของตัวภาพย่อยเนี่ยมุมมองผมคือมุมมองแรกถ้าเกิดจะยังประคอง up trend สวยๆเนี่ยคือโลเนี่ยไม่ควรหลุด92 928ไม่ควรหลุดแต่ถ้าเกิดลงไปก็ได้เราก็มีจังหวะให้เราเติมแล้วอยู่เรามีการยืดหยุ่นของการเล่นได้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่พูดถึงภาพเล็กๆก่อน92 927ไม่ควรหลุดนะครับแล้วก็ในภาพ3ชั่วโมงดูซิเป็นยังไงก็มีเดลเจนเหมือนกันนะครับเมื่อวานนะครับก็เลยเลือกที่จะปิดเหมือนกันนะครับ3ชั่วโมงมีเดลเจนแล้วก็แนวรับก็อยู่แถวโซนใกล้ๆกันนะฮะ92 928อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ภาพ2ชั่วโมงดูซิเป็นยังไงภาพ2ชั่วโมงเนี่ยส่วนตัวผมอยากให้เขายืนได้นะแต่เขายืนไม่ได้เนี่ยอาจจะมีจังหวะของการ correction ลงมาแรงๆเหมือนกันชุดหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะได้กลับมาเก็บเสาโซนราคาทุนหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันก็เดี๋ยวถ้าเกิดกลับมาราคาทุนผมอาจจะเติม margin ไว้เพิ่มแล้วเก็บเพิ่มหนักๆหน่อยนะครับเพราะว่ากลับมาสู่โหมดที่คิดว่าน่าจะขึ้นได้นะฮะแต่เดี๋ยวเราดูกันนะครับในภาพ1ชั่วโมงดูซิเป็นไงนะครับ1ชั่วโมงก็เกิดเดลเจนเหมือนกันเห็นไหมลงมาทำนิวโลนะครับตรงนี้ทำนิวโลแล้วก็เลยได้จังหวะการปิดพอดีนะครับคราวนี้ถ้าเกิดมันสามารถที่จะยกโรเรื่อยๆได้แล้วก็มีการไต่มีแรงขายที่น้อยลงเนี่ยเราก็ค่อนข้างคอนเฟิร์มชันได้ว่ามันน่าจะขึ้นต่อได้คราวนี้แนวต้านที่เราจะขึ้นไปเจอเนี่ยระหว่างทางเรื่อยๆนะครับก็จะมีแถวโซนประมาณแบบ957แล้วก็ด้านบนเลยแถวมัน97ซึ่งส่วนตัวอยากจะให้ขึ้นไปไต่97แล้วก็เบรกแรงๆเพราะว่าถ้าเกิดเบรกไม่แรงเนี่ยเพื่อนเบรกเบาๆเนี่ยมันจะทำให้เดย์เนี่ยด้านบนตรงนี้มันมาเกิด divergence อีกทีหนึ่งซึ่งเราไม่ต้องการนะครับเราต้องการให้มันบูลลิตนะครับเพราะว่าตอนนี้ RSI มันมาดีละคือมันฉีกมาละนะครับคือ RSI มันพีกอะนะครับมันแต่70แล้วก็ย่อลงมาซึ่งการย่อวันนี้มันเป็นการย่อที่ดีมันเฮลตี้มันไม่เกิด divergence ก่อนแล้วก็ย่อถูกไหมคราวนี้ถ้าเกิดสมมติมันฉีกขึ้นไปต่อคือ RSI มันขึ้นไปแล้ว break new high แถวมัน70ต่อตลาดมันก็จะบูลลิตต่อไม้ที่เราทำการเริ่ม starting ในการ snowball มันก็จะมี profit ที่ scale upนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราดูกันแล้วกันเนาะว่ามันจะสามารถไต่ขึ้นไปทะลุ100,000ได้ไหมหรือว่าไต่ขึ้นไปทะลุ108,000ได้ไหมหลังจากนี้ก็เดี๋ยวพยายามอัปเดตเรื่อยๆนะครับใน Discord แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตในฝั่ง listing เอาคอยแถว1แถว2ไว้ก่อนด้วยเตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อม ready คัดกันไว้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวอัปเดตกันทีครับสุดท้ายในคลิปนี้นะครับเราก็อัปเดตตลาดภาพรวมกันนะเพื่อนในฝั่งของ Bitcoin นะครับมีการปรับตัวย่อลงไปแถวมัน 93,000 กว่าเมื่อวานเราทำการเคลียร์ portion ในฝั่งขา S กันแล้วก็ swip มาเปิดในฝั่งของการ snowball ซึ่งหลังจากนี้เดี๋ยวจะคัดในฝั่งเอาคอยเพิ่มเติมเข้าไปนะครับซึ่งโครงสร้างในฝั่งภาพย่อยเมื่อกี้ก็พูดคุยกันไปแล้วว่ากรอบมันจะค่อนข้างบีบไปเรื่อยๆแต่การกระชากในชุดนี้เนี่ยในภาพ day ผมอยากให้ RSI มันฉีกขึ้นไปต่อนะครับไม่อยากให้เกิด divergence เพราะถ้าเกิด divergence เนี่ยมันจะวกกลับมาที่เดิมนะครับดังนั้นเนี่ยการ snowball มันก็จะเรียกว่าไม่มี performance ที่ค่อนข้างดีนะครับก็เดี๋ยวอัปเดตกันเรื่อยๆนะกันถ้าใครที่ยังใช้งานในเชนต่างๆไม่เป็นสามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำ message ไว้ให้ละแล้วเพื่อให้ชอบเรื่องราวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ traditional market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ